สวัสดีค่ะวันนี้มี่มาแนะนำท่าที่เรียกว่า Deep Wave นะคะก็คือการโบกธงลากลึกลงมาข้างลำตัวทั้งสองข้างค่ะเรายืดแขนขึ้นสุดแขนนะคะแล้วก็ลากลงมาค่ะทั้งสองด้านทีนี้เราจะโบกธงให้มี movement แล้วก็ดูอ่อนโยนสมูทมากขึ้นนะคะด้วยการที่ลงน้ำหนักขาซ้ายกับขาขวาสลับกันแบบนี้ค่ะขอตัวไปวิ่งออกกำลังกายตอนเช้านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่ EP หน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ